ค่ะสำหรับหนังสือเรื่องแนวทางการบริหารจัดการหลักสูตรตามหลักสูตรแกนกลางการศึกษาขั้นพื้นฐานพุทธศักราช 2551 ซึ่งหัวข้อที่1นะคะความนำได้กล่าวไว้ว่ากระทรวงศึกษาธิการได้ประกาศใช้หลักสูตรแกนกลางการศึกษาขั้นพื้นฐานเมื่อปีพุทธศักราช 2551 ซึ่งได้พัฒนามาจากหลักสูตรการศึกษาขั้นพื้นฐานปีพุทธศักราช 2554 ค่ะโดยได้กล่าวว่าการบริหารจัดการหลักสูตรนะคะหรือว่า curriculum administration เป็นการบริหารงานที่มีขอบข่ายกว้างขวางครอบคลุมหลายมิติเกี่ยวข้องกับบุคคลหลายฝ่ายและต้องอาศัยองค์ประกอบปัจจัยเกื้อหนุนต่างๆมากมายค่ะสำหรับหัวข้อต่อมานะคะมาตรฐานการเรียนรู้และการพัฒนาหลักสูตรซึ่งเป็นสิ่งที่บ่งบอกถึงสิ่งที่คาดหวังหรือว่าจุดหมายปลายทางของการศึกษาว่าผู้เรียนต้องรู้อะไรหรือว่าต้องพัฒนาไปในด้านไหนซึ่งเป็นสิ่งที่ต้องการให้นักเรียนทุกคนนะคะได้รู้แล้วก็ปฏิบัติค่ะเพื่อการดำเนินชีวิตในระดับสูงต่อไปค่ะโดยการศึกษาขั้นพื้นฐานนะคะจะมีทั้งหมด8กลุ่มสาระการเรียนรู้ด้วยกันค่ะซึ่งนักเรียนนะคะจะต้องผ่านในทั้ง8กลุ่มสาระการเรียนรู้นี้นะคะซึ่งนั่นก็คือ1ภาษาไทยค่ะและอันที่2นะคะคณิตศาสตร์3ก็คือวิทยาศาสตร์4สังคมศึกษาสังคมศึกษาศาสนาและวัฒนธรรมและอันที่5นะคะสุขศึกษาและพละศึกษาอันที่6ศิลปะวิชาที่7ภาษาต่างประเทศและวิชาที่8วิชาสุดท้ายการงานอาชีพและเทคโนโลยีค่ะสำหรับหลักสูตรแกนกลางศึกษาขั้นพื้นฐานปีพุทธศักราช 2551 นะคะจะมีทั้งหมด3ด้านด้วยกันนะคะก็คือผู้เรียนผู้สอนชุมชนท้องถิ่นและระดับชาติค่ะสำหรับผู้เรียนนะคะหลักสูตรแกนกลางการศึกษาจะช่วยให้ผู้เรียนทราบถึงสิ่งที่ตนต้องรู้และปฏิบัติรวมทั้งคุณลักษณะสำคัญซึ่งเป็นสิ่งกระตุ้นผู้เรียนค่ะสำหรับต่อมานะคะหลักสูตรแกนกลางสำหรับผู้สอนเป็นกรอบและแนวทางในการสร้างหลักสูตรออกแบบการเรียนการสอนและการประเมินผลค่ะและสำหรับชุมชนท้องถิ่นและระดับชาตินะคะเป็นความคาดหวังทางการศึกษาที่ต้องไว้ร่วมกันช่วยให้ทุกฝ่ายสื่อสารเข้าใจตรงกันเกี่ยวกับหลักสูตรค่ะและต่อมานะคะลักษณะสำคัญของหลักสูตรอิงมาตรฐานค่ะก็คือเพื่อพัฒนาผู้เรียนไปสู่มาตรฐานครูผู้สอนและผู้ที่มีความเกี่ยวข้องนะคะในการจัดทำหลักสูตรจำเป็นที่จะต้องเข้าใจแนวคิดหลักการและแนวปฏิบัติของหลักสูตรอิงมาตรฐานซึ่งมีลักษณะที่สำคัญดังนี้ค่ะ1นะคะมาตรฐานเป็นจุดเน้นของการพัฒนาหลักสูตรในทุกระดับสำหรับการจัดทำหลักสูตรและการจัดการเรียนการสอนนะคะถ้าจะทำให้เชื่อมโยงกับมาตรฐานนะคะเป็นเรื่องที่ทุกฝ่ายควรที่จะให้ความสำคัญและให้ความสนใจนะคะโดยเฉพาะหลักสูตรของสถานศึกษาค่ะและต่อมานะคะองค์ประกอบของหลักสูตรเชื่อมโยงมาตรฐานโดยผู้เกี่ยวข้องและผู้สอนนะคะต้องวิเคราะห์คำสำคัญหรือว่าคีย์เวิร์ดนะคะว่ามาตรฐานและตัวชี้วัดนั้นระบุอะไรซึ่งข้อมูลจากการวิเคราะห์นี้จะเป็นข้อมูลในการกำหนดองค์ประกอบของหลักสูตรนั้นๆค่ะและต่อมานะคะหน่วยการเรียนรู้คือหัวใจของหลักสูตรซึ่งเป็นขั้นตอนที่สำคัญนะคะของการจัดทำหลักสูตรอิงมาตรฐานเพราะหน่วยการเรียนรู้นะคะจะมีรายละเอียดยิบย่อยมากมายซึ่งจะนำมาตรฐานไปสู่การปฏิบัติในการจัดการเรียนการสอนอย่างแท้จริงค่ะและต่อมานะคะกระบวนการและขั้นตอนการจัดทำหลักสูตรมีความยืดหยุ่นการออกแบบหลักสูตรนะคะจะต้องอิงตามมาตรฐานซึ่งทำได้หลายรูปแบบขึ้นอยู่กับเหตุผลวัตถุประสงค์และความจำเป็นของบริบทนั้นๆค่ะและต่อมานะคะการประเมินผลสะท้อนมาตรฐานอย่างชัดเจนค่ะการวัดและการประมวลผลนะคะเป็นจุดที่สำคัญที่สุดของการจัดทำหลักสูตรแบบอิงมาตรฐานและสำหรับปัจจัยสู่ความสำเร็จนะคะมีทั้งหมด4ปัจจัยด้วยกันนะคะสำหรับปัจจัยที่1ค่ะการมีส่วนร่วมและปัจจัยที่2นะคะมุ่งสู่เป้าหมายเดียวกันปัจจัยที่3การบริหารจัดการที่มีประสิทธิภาพและปัจจัยที่4นะคะการมีระบบกำกับตรวจสอบคุณภาพที่ดีค่ะและหัวข้อต่อมานะคะการบริหารจัดการหลักสูตรระดับชาติ
สำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐานนะคะได้กำหนดคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐานในการกำหนดหลักสูตรแกนกลางการศึกษาขั้นพื้นฐานเพื่อความเป็นไทยความเป็นพลเมืองดีของชาติและการดำรงชีวิตและการประกอบอาชีพค่ะสำหรับการพัฒนามาตรฐานการเรียนรู้และหลักสูตรแกนกลางนะคะเป็นหลักสูตรที่ใช้ในการจัดการเรียนการสอนเพื่อพัฒนาผู้เรียนในระดับต่ำกว่าอุดมศึกษาโดยมุ่งหวังให้ผู้เรียนนะคะมีความสมบูรณ์ทางด้านร่างกายจิตใจและสติปัญญาค่ะสำหรับหลักสูตรการศึกษาขั้นพื้นฐานนะคะก็จะมีทั้งในระดับสถานศึกษาและระดับท้องถิ่นค่ะและต่อมานะคะกระบวนการพัฒนามาตรฐานการเรียนรู้และหลักสูตรแกนกลางค่ะการพัฒนามาตรฐานการเรียนรู้และหลักสูตรแกนกลางนะคะเป็นกระบวนการที่สำคัญต้องมีการพิจารณาอย่างรอบคอบบนฐานข้อมูลที่ชัดเจนค่ะและสำหรับลำดับขั้นตอนในการดำเนินการนะคะข้อที่ 1 ศึกษาผลวิจัยและติดตามการใช้หลักสูตรต่างๆในประเทศและในโลกปัจจุบันค่ะและข้อที่2นะคะดำเนินการปรับปรุงและพัฒนาหลักสูตรแกนกลางสำหรับข้อที่3นะคะรับฟังความคิดเห็นผู้ที่เกี่ยวข้องและสำหรับที่4นำร่างหลักสูตรแกนกลางการศึกษาขั้นพื้นฐานไปเสนอต่อคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐานค่ะและสำหรับข้อที่5นะคะนำหลักสูตรแกนกลางการศึกษาขั้นพื้นฐานไปสู่การปฏิบัติค่ะและสำหรับข้อที่6นะคะวิจัยติดตามผลการใช้หลักสูตรแกนกลางการศึกษาขั้นพื้นฐานค่ะหัวข้อถัดมาก็คือการส่งเสริมและสนับสนุนของหน่วยงานกลางค่ะโดยมาเริ่มที่อันแรกนะคะก็คือการพัฒนาบุคลากรค่ะบุคลากรนะคะมีความสำคัญเป็นอย่างมากนะคะบุคลากรเป็นตัวชี้วัดนะคะที่สามารถบอกได้เลยว่าหลักสูตรที่เราสร้างขึ้นมาเนี่ยเมื่อนำไปใช้ในการปฏิบัติแล้วจะประสบผลสำเร็จมากน้อยเพียงใดค่ะโดยการพัฒนาบุคลากรนะคะสามารถทำได้หลายอย่างค่ะโดยขั้นที่1นะคะก็คือกำหนดนโยบายที่ช่วยผลักดันการพัฒนาบุคลากรทั้งเป็นแบบระบบระยะสั้นและระบบระยะยาวค่ะโดยมีจุดประสงค์นะคะเพื่อเสริมสร้างให้องค์กรเข้มแข็งและทันต่อการเปลี่ยนแปลงในสังคมค่ะต่อมานะคะ2พัฒนาภาวะผู้นำทางวิชาการและสร้างความตระหนักรู้แก่ผู้บริหารทั้งระดับเขตพื้นที่การศึกษาและโรงเรียนให้เห็นถึงความสำคัญเรื่องของหลักสูตรการเรียนการสอนค่ะ3พัฒนาศักยภาพศึกษานิเทศและบุคลากรทางการศึกษาในเขตพื้นที่การศึกษาให้ทันต่อการเปลี่ยนแปลงของวิทยาการใหม่ๆและมีความรู้ความเชี่ยวชาญในการพัฒนาหลักสูตรการเรียนการสอนและการวัดการประเมินผลการเรียนรู้ที่มีมาตรฐานเป็นเป้าหมายค่ะโดยการพัฒนาศักยภาพบุคลากรดังกล่าวนะคะสามารถทำได้โดยการจัดอบรมหรือว่าการศึกษาดูงานเป็นต้นค่ะ2การสนับสนุนงบประมาณและทรัพยากรค่ะโดย1นะคะควรจัดสรรงบประมาณและทรัพยากรให้เพียงพอและทั่วถึงและ2ควรจัดลำดับความสำคัญของการจัดสรรงบประมาณและทรัพยากรค่ะโดยมุ่งเน้นไปที่เป้าหมายสำคัญนะคะก็คือการพัฒนาคุณภาพผู้เรียนค่ะเพราะว่าคุณภาพผู้เรียนนะคะคือเป้าหมายสูงสุดของการจัดการศึกษา3การเผยแพร่ความรู้ด้านวิชาการนะคะซึ่งสามารถทำได้หลายวิธีค่ะวิธีแรกนะคะก็คือการประชาสัมพันธ์เรื่องหลักสูตรผ่านทางโทรทัศน์วิทยุหรือว่าเว็บไซต์นะคะ2คือการเผยแพร่ความรู้ผ่านสื่อต่างๆที่เข้าถึงผู้เกี่ยวข้องได้มากที่สุดเช่นผ่าน Facebook ผ่าน IG หรือว่าผ่าน YouTube เป็นต้นค่ะ3ก็คือการจัดทำคลังความรู้นะคะเพื่อให้บุคลากรทางการศึกษานะคะสามารถค้นคว้าหาข้อมูลในเรื่องต่างๆได้ค่ะเช่นการออกแบบหน่วยการเรียนรู้ที่มีคุณภาพเป็นต้นค่ะ4นะคะก็คือการเปิดเวทีแลกเปลี่ยนการเรียนรู้ค่ะเพื่อให้คุณครูนะคะและบุคลากรทางการศึกษาหลายๆท่านเนี่ยได้มีโอกาสแลกเปลี่ยนความคิดเห็นและประสบการณ์ซึ่งกันและกันนะคะเช่นการประชุมสัมมนาทางวิชาการเป็นต้นค่ะ4การกำกับดูแลคุณภาพระดับการศึกษาเมื่อเราสร้างหลักสูตรขึ้นมาก็ต้องมีการวัดระดับคุณภาพของมันใช่ไหมล่ะคะว่าหลักสูตรที่นำไปใช้เนี่ยมันเกิดผลดีขึ้นจริงหรือเปล่าโดยนะคะสามารถทำได้โดยตามวิธีการดังต่อไปนี้ค่ะ 1. พัฒนาระบบหลักเกณฑ์และวิธีการประกันคุณภาพการศึกษาเพื่อใช้เป็นแนวทางในการควบคุมคุณภาพการศึกษาค่ะ2นะคะคือการกำหนดมาตรฐานการศึกษาขั้นพื้นฐานมาตรฐานการเรียนรู้และตัวชี้วัดและหลักสูตรแกนกลางการศึกษาขั้นพื้นฐานค่ะเพื่อใช้เป็นมาตรฐานขั้นต่ำของการจัดการศึกษาในสถานศึกษาขั้นพื้นฐานค่ะ 3. กำหนดนโยบายและแผนพัฒนาการศึกษาขั้นพื้นฐานที่จะช่วยขับเคลื่อนการพัฒนาและใช้หลักสูตรได้อย่างมีประสิทธิภาพค่ะ 4. ประเมินผลสำเร็จทางการเรียนด้วยเครื่องมือมาตรฐานในระดับชั้นสำคัญเพื่อตรวจสอบคุณภาพของการศึกษาค่ะ 5. จัดทำฐานข้อมูลคุณภาพการศึกษาระดับชาติเพื่อใช้ในการวางแผนกำหนดนโยบายและการพัฒนาระบบการศึกษาของประเทศชาติค่ะ 6. การจัดทำรายงานคุณภาพการศึกษาขั้นพื้นฐานระดับชาติเพื่อให้รายงานให้ผู้ที่มีส่วนได้ส่วนเสียและสาธารณชนได้รับทราบถึงคุณภาพของการจัดการศึกษาค่ะ 5. การประเมินคุณภาพผู้เรียนระดับชาติ
การประเมินคุณภาพผู้เรียนระดับชาตินะคะจะทำขึ้นโดยมีวัตถุประสงค์เพื่อตรวจสอบและควบคุมคุณภาพการศึกษาค่ะว่ามาตรฐานการเรียนรู้ต่างๆที่เขียนในหลักสูตรเนี่ยมันตรงไปตามหลักสูตรแกนการศึกษาขั้นพื้นฐานหรือเปล่าโดยข้อมูลที่ได้จากการประเมินนะคะจะนำไปใช้ในการยกระดับระบบการศึกษาของประเทศชาติค่ะ6การวิจัยและติดตามผลการใช้หลักสูตรเมื่อเราสร้างหลักสูตรขึ้นมาใช่ไหมคะเราจำเป็นต้องมีการติดตามผลการใช้หลักสูตรอยู่เรื่อยๆค่ะเพื่อที่เรานะคะจะได้นำปัญหาหรือว่าอุปสรรคระหว่างทางที่เราเจอนะคะมาใช้ปรับปรุงพัฒนาหลักสูตรให้ดียิ่งขึ้นไปอีกค่ะบทที่4นะคะการบริหารจัดการหลักสูตรท้องถิ่นเพื่อให้การจัดการศึกษาในท้องถิ่นนะคะบรรลุผลสำเร็จค่ะสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาหรือหน่วยงานระดับท้องถิ่นนะคะจำเป็นที่จะต้องจัดทำกรอบหลักสูตรระดับท้องถิ่นขึ้นมาค่ะเพื่อให้สถานศึกษาต่างๆนะคะได้ใช้เป็นแนวทางในการจัดการเรียนการสอนในเรื่องเกี่ยวกับชุมชนและท้องถิ่นค่ะโดยการจัดทำกรอบหลักสูตรท้องถิ่นนะคะควรมีหลายๆหน่วยงานเข้ามาร่วมมือช่วยเหลือกันค่ะไม่ว่าจะเป็นทั้งโรงเรียนทั้งผู้ปกครองปราชญ์ในท้องถิ่นนักธุรกิจในชุมชนควรมีส่วนร่วมในการพัฒนากรอบหลักสูตรนี้ขึ้นด้วยกันค่ะเพื่อเรานะคะได้แนวคิดและมุมมองที่หลากหลายและครอบคลุมถึงสิ่งที่นักเรียนนะคะควรจะเรียนรู้ในท้องถิ่นค่ะเขตพื้นที่การศึกษานะคะจำเป็นต้องทำการส่งเสริมสนับสนุนช่วยเหลือสถานศึกษานะคะในการจัดทำหลักสูตรระดับท้องถิ่นขึ้นมาและนอกจากนั้นนะคะยังจำเป็นต้องทำการกำกับดูแลตรวจสอบคุณภาพของสถานศึกษาอย่างต่อเนื่องค่ะข้อ1นะคะการจัดทำกรอบหลักสูตรระดับท้องถิ่น1นะคะแต่งตั้งคณะกรรมการหรือคณะทำงานซึ่งประกอบไปด้วยผู้อำนวยการเขตพื้นที่การศึกษาผู้บริหารสถานศึกษาในท้องถิ่นครูผู้สอนและผู้แทนชุมชนค่ะ2วิเคราะห์และสังเคราะห์ข้อมูลจากเอกสารและแหล่งข้อมูลต่างๆอาทิหลักสูตรแกนการศึกษาขั้นพื้นฐานรวมถึงทั้งศึกษาสภาพและโน้ตการเปลี่ยนแปลงบริบทสภาพปัญหาความต้องการของท้องถิ่นและชุมชนเป็นต้นค่ะ3ดำเนินการจัดทำกรอบหลักสูตรระดับท้องถิ่นในการดำเนินงานนะคะจำเป็นต้องมีการวางแผนที่ชัดเจนค่ะเพื่อให้เห็นภาพรวมการทำงานนะคะและกระบวนการการทำงานควรเป็นแบบมีส่วนร่วมค่ะ4รับฟังความคิดเห็นของผู้เกี่ยวข้องและนำมาปรับปรุงค่ะ5เสนอคณะกรรมการเขตพื้นที่การศึกษาหรือคณะกรรมการระดับท้องถิ่นเพื่อให้ความเห็นชอบค่ะรูปภาพที่เห็นดังต่อไปนี้นะคะคือการบริหารหลักสูตรระดับท้องถิ่นของสพทค่ะจะเห็นได้ว่าสพทเนี่ยจะมีหน้าที่อยู่3อย่างนะคะก็คือการส่งเสริมสนับสนุนการจัดทำกรอบหลักสูตรระดับท้องถิ่นและการกำกับดูแลคุณภาพค่ะ2นะคะองค์ประกอบสำคัญของกรอบหลักสูตรระดับท้องถิ่นค่ะ1นะคะเป้าหมายและจุดเน้นเป้าหมายและจุดเน้นนะคะควรมีความเด่นชัดเป็นการเฉพาะตัวนะคะเพื่อให้สถานศึกษาเนี่ยได้เห็นทิศทางในการพัฒนาการศึกษาในท้องถิ่นค่ะเช่นนักเรียนนะคะสามารถอ่านออกเขียนได้เป็นต้นค่ะ2สาระการเรียนรู้ท้องถิ่นคุณครูควรกำหนดในขอบเขตประเด็นสำคัญพร้อมทั้งควรจะมีคำอธิบายประกอบแต่ละประเด็นนะคะพอสังเขปเพื่อให้คุณครูเนี่ยสามารถนำไปเป็นแนวทางในการจัดการเรียนรู้ในชั้นเรียนได้ค่ะและนี่คือตัวอย่างของสาระการเรียนรู้ระดับท้องถิ่นของจังหวัดเชียงใหม่นะคะเห็นว่าในข้อมูลนะคะจะเกี่ยวข้องกับท้องถิ่นในประวัติศาสตร์นะคะก็เลือกที่จะสอนเรื่องเกี่ยวกับอาณาจักรล้านนานะคะซึ่งเป็นประวัติศาสตร์ที่ค่อนข้างเด่นชัดและเป็นที่รู้จักของคนเชียงใหม่ค่ะ3การประเมินคุณภาพการศึกษาระดับท้องถิ่นค่ะเมื่อเราสร้างสาระการเรียนรู้ออกมาให้นักเรียนได้เรียนรู้ใช่ไหมคะหลังจากนั้นเนี่ยเราต้องมีการประเมินค่ะเพื่อจะดูว่าสาระการเรียนรู้ที่เรานำไปใช้เนี่ยมันเกิดผลมากน้อยเพียงใดและมีข้อตรงไหนที่ควรจะนำไปปรับปรุงแก้ไขพัฒนาต่อไปไหมและนี่คือกระบวนการการพัฒนากรอบหลักสูตรท้องถิ่นทั้งหมดค่ะอันแรกนะคะก็คือเราจำเป็นต้องศึกษาข้อมูลก่อนใช่ไหมคะบนสุดเลยค่ะก็คือข้อมูลเกี่ยวกับหลักสูตรแกนกลางแล้วก็สภาพปัญหาหรือสิ่งที่เกิดขึ้นในท้องถิ่นของนักเรียนนะคะหลังจากนั้นค่ะเมื่อเราได้ข้อมูลทั้งหมดมาเราจึงนำมาเขียนเป็นกรอบหลักสูตรท้องถิ่นค่ะก็คือประกอบไปด้วยเป้าหมายและจุดเน้นสาระการเรียนรู้ท้องถิ่นแล้วก็การประเมินคุณภาพท้องถิ่นด้วยค่ะแล้วก็นำไปใช้นะคะแล้วก็นำเสนอผู้ทรงคุณวุฒินะคะที่เกี่ยวข้องเพื่อที่จะดูว่าเราจำเป็นต้องพัฒนาหรือปรับปรุงตรงส่วนไหนไหมของหากมีข้อสมเหตุสมผลแล้วนะคะสถานศึกษาสามารถใช้กรอบหลักสูตรท้องถิ่นนี้เป็นแนวทางในการพัฒนาหลักสูตรการเรียนรู้ในชั้นเรียนค่ะการส่งเสริมสนับสนุนระดับท้องถิ่นนะคะก็คือ 1. การพัฒนาบุคลากรเป็นการเตรียมความพร้อมของผู้บริหารครูบุคลากรทางการศึกษานะคะเพื่อช่วยส่งเสริมสนับสนุนการใช้หลักสูตรให้ประสบความสำเร็จแล้วก็เน้นการสร้างความเข้าใจแล้วก็ปรับเปลี่ยนกระบวนทัศน์ในการจัดการเรียนรู้ให้ได้ตามมาตรฐาน 2. การสนับสนุนงบประมาณและทรัพยากรก็คือ1นะคะต้องมีการกำหนดสัดส่วนแล้วก็ใช้งบประมาณอย่างเหมาะสมให้คุ้มค่าแล้วก็พิจารณาว่าอะไรเป็นสิ่งที่สำคัญและจำเป็นที่จะต้องดำเนินการจริงๆแล้วก็ต้องมีการวางแผนและบริหารงบประมาณอย่างเป็นระบบนะคะแล้วก็ดำเนินการตามแผนระดมทุนแล้วก็ทรัพยากรในท้องถิ่นจากหน่วยงานต่างๆหรือบุคคลที่ต้องการสนับสนุนนะคะและ 3. ดำเนินงานแบบมีส่วนร่วมต้องเปิดโอกาสให้ผู้ที่เกี่ยวข้องนะคะ
ไม่ว่าจะเป็นผู้อำนวยการโรงเรียนครูหรือว่าตัวแทนชุมชนนะคะได้มีบทบาทร่วมตัดสินใจ และมีการสื่อสารระหว่างโรงเรียนและชุมชนอย่างสม่ำเสมอค่ะต่อมานะคะจะเป็นการประเมินคุณภาพของผู้เรียนในระดับท้องถิ่นค่ะก็คือ1นะคะกำหนดแผนงานที่จะต้องประเมินไม่ว่าจะเป็นเครื่องมือที่ใช้นะคะ2จัดทำคลังข้อสอบแล้วก็ปรับปรุงเป็นระยะนะคะให้มีคุณภาพค่ะ3นะคะดำเนินการทดสอบค่ะในขั้นตอนนี้นะคะจะต้องมีความยุติธรรมแล้วก็โปร่งใสค่ะและ4นะคะรายงานผลการประเมินต่อโรงเรียนเพื่อนำผลประเมินนี้นะคะไปปรับปรุงคุณภาพการศึกษาต่อไปค่ะอันนี้นะคะก็จะเป็นตัวอย่างการประเมินคุณภาพระดับท้องถิ่นนะคะจะเห็นได้ว่าจากตารางเนี่ยจะมีประเด็นการประเมินมีอะไรบ้างความรู้ความสามารถตามหลักสูตรแกนกลางวิชาไหนนะคะบลาบลาแล้วก็ผู้ประเมินเป็นใครนักเรียนชั้นไหนนะคะแล้วก็วิธีการเครื่องมือคืออะไรแล้วก็ระยะเวลานะคะเดือนไหนค่ะต่อมานะคะบทที่5คือเรื่องของการบริหารจัดการหลักสูตรระดับสถานศึกษาค่ะเมื่อกี้เป็นระดับท้องถิ่นไปแล้วนะคะบทนี้จะเป็นระดับสถานศึกษาค่ะขั้นตอนการจัดทำหลักสูตรสถานศึกษานะคะก็คือ1เลยจัดบุคลากรของเราเนี่ยเข้าประชุมอบรมการบริหารจัดการหลักสูตรนะคะการจัดทำสาระหลักสูตรตามความถนัดของแต่ละบุคคลที่เข้าประชุมแล้วก็นำความรู้ที่ได้รับเนี่ยมาขยายผลให้บุคลากรในโรงเรียนได้ทราบนะคะแล้วก็สร้างความเข้าใจร่วมกันทุกครั้งนะคะต่อมานะคะขั้นตอนที่2ก็คือประชุมผู้ที่เกี่ยวข้องกับการจัดการศึกษาของโรงเรียนได้แก่คณะครูกรรมการสถานศึกษาหรือตัวแทนผู้ปกครองตัวแทนชุมชนนะคะเพื่อระดมความคิดช่วยกันจัดทำวิสัยทัศน์จุดมุ่งหมายลักษณะอันพึงประสงค์และสัดส่วนเวลาเรียนนะคะต่อมาขั้นตอนที่3ก็คือจัดทำหลักสูตรสถานศึกษาตามกรอบที่เราได้ช่วยกันกำหนดไว้นะคะได้แก่วิสัยทัศน์จุดหมายคุณลักษณะอันพึงประสงค์โครงสร้างสัดส่วนเวลาเรียนและกิจกรรมพัฒนาผู้เรียนคำอธิบายรายวิชาการวัดการประเมินผลค่ะเราได้หลักสูตรเสร็จแล้วนะคะเราก็จะนำหลักสูตรไปใช้ค่ะก็คือเราจะต้องทำความเข้าใจกับคณะครูในโรงเรียนก่อนในเรื่องของการจัดกิจกรรมที่เน้นผู้เรียนเป็นสำคัญแล้วก็การใช้สื่อการเรียนรู้ที่มันหลากหลายแล้วก็ร่วมวางแผนการแนะแนวนักเรียนนะคะในด้านของการศึกษาต่อด้วยการประกอบอาชีพแล้วก็รวมถึงปัญหาด้านอื่นๆนะคะจากนั้นก็ต้องมีการกำกับติดตามแล้วก็ประเมินผลในขั้นนี้นะคะก็จะต้องวางแผนแล้วก็นิเทศติดตามเป็นระยะนะคะต่อมาองค์ประกอบสำคัญของหลักสูตรสถานศึกษามีอะไรบ้าง1เลยส่วนนำเช่นวิสัยทัศน์สมรรถนะสำคัญของผู้เรียนนะคะ2โครงสร้างหลักสูตรสถานศึกษาในขั้นนี้นะคะเราก็จะต้องในองค์ประกอบนี้นะคะเราก็จะต้องกำหนดรายวิชาที่สอนในแต่ละปีหรือว่าในแต่ละเทอมนะคะเช่นรายวิชาพื้นฐานหรือรายวิชาเพิ่มเติม3คำอธิบายรายวิชาประกอบด้วยรหัสวิชาชื่อวิชาประเภทวิชาพื้นฐานหรือเพิ่มเติมแล้วก็กลุ่มสาระไหนระดับชั้นไหนนะคะ 4กิจกรรมพัฒนาผู้เรียนนะคะได้แก่กิจกรรมแนะแนวกิจกรรมแนะแนวหรือว่ากิจกรรมเพื่อสังคมนะคะแล้วก็เกณฑ์การจบการศึกษาอันนี้เราก็จะต้องกำหนดคุณลักษณะหรือว่าคุณสมบัติของผู้เรียนที่จะจบการศึกษาในแต่ละระดับนะคะให้สอดคล้องกับเกณฑ์การจบหลักสูตรตามหลักสูตรแกนกลางขั้นพื้นฐานนะคะหัวข้อต่อมาการกำหนดเวลาเรียนโดยการกำหนดเวลาเรียนนะคะจะประกอบไปด้วย3ปัจจัยค่ะ1ความพร้อมของสถานศึกษาเพื่อดูนะคะว่าสถานศึกษาเนี่ยมีทรัพยากรหรือบุคลากรเพียงพอต่อการจะจัดการเรียนการสอนที่ต้องการหรือไม่2ความต้องการและจุดเน้นของสถานศึกษาค่ะถ้าสถานศึกษานะคะมีเป้าหมายและจุดเน้นเพื่อพัฒนาทักษะของนักเรียนในเรื่องของคณิตศาสตร์และวิทยาศาสตร์ใช่ไหมคะสถานศึกษาสามารถเพิ่มคาบเรียนคณิตกับวิทย์ขึ้นมาค่ะโดยอาจจะเป็นค่าเรียนเพิ่มเติมค่ะและ3คือความต้องการของผู้เรียนค่ะมีความสำคัญไปอย่างยิ่งนะคะโดยเฉพาะสำหรับนักเรียนชั้นม.ปลาย
ราะว่านักเรียนบางคนนะคะเขาอาจจะอยากไปเรียนในหลักสูตรพื้นฐานคือเรียนต่อม.ปลายแล้วก็ไปต่อมหาลัยใช่ไหมคะแต่ในขณะเดียวกันเนี่ยนักเรียนบางส่วนนะคะเขาก็อาจจะอยากไปต่อในสายอาชีพดังนั้นสถานศึกษานะคะควรมีการจัดทำการสำรวจความต้องการเรียนการสอนของผู้เรียนค่ะและนี่คือตัวอย่างโครงสร้างของหลักสูตรสถานศึกษานะคะจากที่เห็นนะคะจะเห็นว่าจะมีวิชาคณิตศาสตร์อยู่2วิชาใช่ไหมคะก็คือเป็นคณิตศาสตร์พื้นฐานกับคณิตศาสตร์เพิ่มเติมแสดงว่าสถานศึกษานี้นะคะเขามีเป้าหมายนะคะและจุดเน้นที่ต้องการจะพัฒนาทักษะด้านคณิตศาสตร์ของนักเรียนค่ะต่อมานะคะคือการจัดทำคำอธิบายรายวิชาค่ะการจัดทำคำอธิบายรายวิชานะคะจะประกอบไปด้วยรหัสวิชาชื่อวิชากลุ่มสาระการเรียนรู้ระดับชั้นเวลาเรียนหน่วยกิตและคำอธิบายสั้นๆค่ะว่าเมื่อนักเรียนเรียนเรื่องนี้ไปนักเรียนจะได้ความรู้หรือว่าทักษะหรือว่าคุณลักษณะหรือเจตนคติอะไรกลับไปและนี่นะคะคือตัวอย่างคำอธิบายรายวิชาพื้นฐานค่ะถ้าเป็นรายวิชาพื้นฐานนะคะจะเห็นว่าตรงส่วนด้านล่างเนี่ยเขาจะเขียนเป็นรหัสตัวชี้วัดแทนค่ะแต่ว่าในขณะเดียวกันถ้าเป็นการเขียนคำอธิบายรายวิชาเพิ่มเติมใช่ไหมคะส่วนด้านล่างจะเขียนเป็นผลการเรียนรู้แทนค่ะกำหนดเกณฑ์การจบการศึกษาระเบียบและเอกสารการวัดการประเมินผลค่ะ1กำหนดเกณฑ์การจบการศึกษาค่ะโดยเกณฑ์การจบการศึกษานะคะต้องระบุไว้ในเอกสารหลักสูตรของสถานศึกษาด้วยค่ะ2จัดทำระเบียบว่าด้วยการวัดและการประเมินผลการเรียนรู้โดยเนื้อหาของระเบียบการวัดและการประเมินผลการเรียนรู้ของสถานศึกษานะคะจำเป็นต้องกำหนดให้สอดคล้องกับหลักสูตรแกนกลางการศึกษาขั้นพื้นฐานและหลักสูตรของสถานศึกษาค่ะ3จัดทำเอกสารบันทึกผลและรายงานผลการเรียนรู้โดยเอกสารหลักฐานเพื่อแสดงผลการเรียนรู้นะคะจะประกอบด้วย3อย่างค่ะก็คือระเบียบแสดงผลการศึกษาประกาศนียบัตรจบการศึกษาและแบบรายงานผู้สำเร็จการศึกษาค่ะโดยมีจุดประสงค์นะคะเพื่อบันทึกผลการประเมินและข้อมูลต่างๆกับผู้เรียนซึ่งจะมีประโยชน์อย่างมากนะคะในการพัฒนาผู้เรียนในอนาคตต่อไปต่อมานะคะการดำเนินการระดับชั้นเรียน1คือการจัดทำโครงสร้างรายวิชาค่ะโดยมีจุดประสงค์นะคะเพื่อให้ผู้สอนเนี่ยได้เห็นภาพรวมของสิ่งที่จะสอนนักเรียนนะคะเราจะมีส่วนประกอบนะคะก็คือชื่อของบทหรือว่าชื่อของหน่วยการเรียนรู้มาตรฐานการเรียนรู้หรือว่าตัวชี้วัดแล้วก็สาระสำคัญที่จะสอนแล้วก็เรื่องเวลาหรือหน่วยกิตดังตารางที่เห็นในภาพค่ะ2การออกแบบในการเรียนรู้การออกแบบในการเรียนรู้แบบอิงมาตรฐานคือการมีมาตรฐานการเรียนรู้หรือว่าตัวชี้วัดเนี่ยเป็นเป้าหมายในการพัฒนาผู้เรียนค่ะนอกจากนี้นะคะยังมีหน่วยการเรียนรู้แบบบูรณาการด้วยค่ะโดยหน่วยการเรียนรู้แบบบูรณาการนะคะก็คือการที่เราเนี่ยเอาวิชาหนึ่งค่ะไปบูรณาการกับอีกวิชาหนึ่งนะคะโดยคุณครูทั้ง2วิชานั้นนะคะควรจะมีส่วนร่วมในการออกแบบและวางแผนการสอนรวมถึงการออกแบบการวัดและการประเมินผลในชั้นเรียนด้วยค่ะและรูปภาพที่เห็นดังต่อไปนี้นะคะจะเห็นว่าหน่วยการเรียนรู้เรื่องบ้านเรานะคะสามารถเชื่อมโยงไปได้กับอีกหลายๆวิชาไม่ว่าจะเป็นทั้งวิชาภาษาไทยวิชาการงานอาชีพและวิชาสุขศึกษาค่ะค่ะและต่อมานะคะหัวข้อการส่งเสริมสนับสนุนระดับสถานศึกษาค่ะโดยการส่งเสริมสนับสนุนระดับสถานศึกษานะคะจะมีทั้งหมด4ด้านด้วยกันนะคะก็คือด้านแรกการพัฒนาบุคลากรการสนับสนุนงบประมาณทรัพยากรการดำเนินงานแบบมีส่วนร่วมและการสนับสนุนทางวิชาการค่ะสำหรับการดูแลคุณภาพระดับสถานศึกษานะคะการทำในระดับนี้นะคะจะเป็นการสร้างความมั่นใจให้แก่พ่อแม่ผู้ปกครองและชุมชนนะคะว่าเมื่อส่งผู้เรียนมาเรียนแล้วเนี่ยผู้เรียนจะได้รับการพัฒนาให้มีคุณภาพตามที่คาดหวังที่กำหนดหรือเปล่าโดยสถานศึกษานะคะจะต้องดูแลระดับสถานศึกษาโดยการนิเทศตามการใช้หลักสูตรและอันที่2นะคะการประกันคุณภาพภายในและการวิจัยและติดตามผลการใช้หลักสูตรค่ะ